พระปิ่นทองหนีออกจากกรุงมิถิลาเพราะไม่ต้องการยอมรับหญิงหน้าม้าที่ตนเคยให้สัญญาไว้แต่เขาไม่รู้เลยว่าหญิงคนนั้นไม่ได้ยอมแพ้แก้วหน้าม้าตามเขาไปถึงเมืองโรมวิถีถอดรูปเป็นหญิงงามนามณีและทำให้เจ้าชายผู้เคยรังเกียจตนกลับหลงรักนางโดยไม่รู้ความจริงความรักครั้งนั้นทิ้งไว้เพียงแหวนสบายและสายเลือดหนึ่งชีวิตต่อมาเมื่อพระปิ่นทองตกอยู่ในเมืองยักษ์แก้วจึงต้องลุกขึ้นอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะหญิงที่ถูกทอดทิ้งแต่ในฐานะผู้ช่วยชีวิตชายที่เคยทำร้ายหัวใจนางซ้ำแล้วซ้ำเล่าและท้ายที่สุดความจริงใต้รูปหน้าม้าจะถูกเปิดเผยด้วยหลักฐานที่ไม่มีใครปฏิเสธได้หลังจากพระปิ่นทองออกจากกรุงมิถิลาไปยังเมืองโรมวิถีแก้วหน้าม้าก็ไม่ได้หยุดอยู่กับความเสียใจนางรู้ดีว่าหากนางรออยู่ในวังต่อไปสิ่งที่ได้รับคงมีเพียงคำผัดผ่อนคำดูถูกและสัญญาที่ถูกเลื่อนออกไปไม่สิ้นสุดแก้วใช้เรือเหาะมุ่งหน้าไปยังเมืองโรมวิถีเมื่อไปถึงนางไม่ได้เปิดเผยตนทันทีนางถอดรูปหน้าม้าออกกลายเป็นหญิงงามผู้มีนามว่ามณีแล้วขออาศัยอยู่กับตายายท้ายเมืองอย่างเงียบๆนางไม่ได้ทำเช่นนั้นเพื่อหลอกลวงเอาชนะแต่นางต้องการรู้ว่าถ้าพระปิ่นทองได้พบตัวตนที่ไม่มีใครหัวเราะเยาะเขาจะมองนางต่างจากเดิมหรือไม่นานคำตอบก็มาถึงวันหนึ่งพระปิ่นทองเสด็จมาตรวจไพร่พลใกล้ท่าเรือของเมืองโรมวิถีที่นั่นเขาได้พบมณีหญิงงามที่เขาไม่เคยรู้ว่าแท้จริงแล้วคือแก้วหน้าม้าผู้ถูกเขาทอดทิ้งไว้เบื้องหลังเพียงแรกเห็นพระปิ่นทองก็หลงไหลในรูปโฉมของนางสายตาเดียวกันที่เคยมองแก้วด้วยความรังเกียจบัดนี้กลับมองมณีด้วยความต้องการครอบครองแก้วเห็นทุกอย่างและในใจของนางก็เจ็บลึกขึ้นอีกชั้นเพราะนางเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่พระปิ่นทองเกลียดไม่ใช่หัวใจของนางแต่คือรูปกายที่เขาไม่เคยยอมมองข้ามพระปิ่นทองเริ่มมาหามณีบ่อยขึ้นเขาพูดกับนางอย่างอ่อนโยนยิ้มให้ในแบบที่แก้วหน้าม้าไม่เคยได้รับและแสดงความรักต่อหญิงงามผู้นี้อย่างไม่ปิดบังมณีรับฟังทุกถ้อยคำด้วยใจที่ซับซ้อนส่วนหนึ่งของนางยังรักพระปิ่นทองแต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้ดีว่าความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเขายังไม่รู้ว่านางคือใครเวลาผ่านไปความผูกพันระหว่างทั้งสองลึกขึ้นพระปิ่นทองอยู่กับมณีจนลืมความระแวงลืมคำสัญญาเก่าและลืมว่าตนยังมีหญิงคนหนึ่งรอคำตอบอยู่ที่มิถิลาต่อมาเมื่อพระปิ่นทองจำต้องเดินทางกลับกรุงมิถิลาเขาต้องจากมณีไปทั้งที่ยังอาลัยมณีไม่ตามกลับไปด้วยนางบอกว่าตนเป็นเพียงหญิงชาวบ้านหากตามเขาไปตอนนี้อาจถูกผู้คนติฉินและทำให้เรื่องยุ่งยากกว่าเดิมพระปิ่นทองจึงจำใจยอมก่อนจากเขาถอดแหวนประจำพระองค์ให้นางไว้แหวนวงนั้นไม่ใช่เพียงของแทนใจแต่ยังเป็นคำยืนยันว่าหากนางมีบุตรเด็กคนนั้นคือสายเลือดของเขามณีมอบสบายให้เขาไว้ดูต่างหน้าเช่นกันสองสิ่งนั้นจึงกลายเป็นพยานเงียบๆของความรักที่ไม่มีใครในมิถิลารู้เมื่อพระปิ่นทองจากไปมณีกลับมาอยู่กับตายายท้ายเมืองเหมือนเดิมไม่นานนางก็รู้ว่าตนตั้งครรภ์ข่าวนั้นควรเป็นความสุขแต่มันกลับมากับความหนักอึ้งในหัวใจเพราะบุตรในครรภ์ของนางจะต้องเกิดมาท่ามกลางความลับความดูถูกและคำถามว่าพ่อของเขาจะยอมรับหรือไม่เมื่อถึงเวลามณีให้กำเนิดบุตรชายที่เมืองโรมวิถีเด็กน้อยผู้นั้นมีผิวพรรณงดงามและแววตาสดใสนางตั้งชื่อเขาว่าพระปิ่นแก้วชื่อนี้ไม่ใช่เพียงเพราะเขาเป็นสายเลือดของพระปิ่นทองแต่ยังเป็นเหมือนคำยืนยันว่าเด็กคนนี้เกิดจากหัวใจของผู้หญิงที่อดทนมากพอจะรักแม้ถูกทำร้ายมาหลายครั้งมณีเลี้ยงลูกอยู่กับตายายท้ายเมืองช่วงหนึ่งแต่ใจของนางยังคิดถึงเรื่องที่ค้างอยู่ในมิถิลานางต้องพาลูกกลับไปให้พระปิ่นทองรับรู้ความจริงต้องให้ราชสำนักเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ใครที่นางอ้างขึ้นมาเองเขามีแหวนเป็นหลักฐานมีสบายเป็นพยานและมีความจริงที่พระปิ่นทองเคยฝากไว้ด้วยตัวเองก่อนกลับมิถิลามณีจึงพาพระปิ่นแก้วไปลาพระฤาษีแต่เมื่อพระฤาษีเพ่งยานดู
กลับเห็นภัยใหญ่กำลังเกิดขึ้นพระปิ่นทองและบริวารระหว่างเดินทางกลับมิถิลาพลัดหลงเข้าไปในเขตเมืองยักษ์เมืองนั้นอยู่ใต้อำนาจของท้าวพาลราชพญายักษ์ผู้มีฤทธิ์มากหากไม่มีใครไปช่วยพระปิ่นทองอาจไม่รอดกลับมาแก้วนิ่งไปชั่วขณะชายคนนั้นเคยผิดคำเคยหนีเคยมองนางไร้ค่าแต่เขาก็ยังเป็นพ่อของลูกและยังเป็นคนที่นางเคยรักสุดท้ายแก้วจึงฝากพระปิ่นแก้วไว้กับพระฤาษีนางสวมรูปหน้าม้ากลับคืนแล้วใช้มนต์แปลงกายเป็นมานพน้อยจากหญิงที่ถูกทุกคนดูถูกนางกลายเป็นชายหนุ่มนักรบผู้ถือพระโต้ศักดิ์สิทธิ์จากนั้นจึงขึ้นเรือเหาะมุ่งหน้าไปยังเมืองยักษ์เมื่อแก้วไปถึงเมืองยักษ์พระปิ่นทองและบริวารกำลังตกอยู่ในเงื้อมมือของท้าวพาลราชกองกำลังของมิถิลาสู้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะขลาดเขลาแต่เพราะยักษ์ตนนี้มีฤทธิ์เกินกำลังคนธรรมดาท้าวพาลราชได้รับบาดแผลแล้วก็ฟื้นคืนได้ถูกโจมตีแล้วก็กลับมายืนได้อีกเหมือนร่างกายของเขาไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออาวุธใดๆในเวลาที่ทุกคนเกือบหมดหวังมานพน้อยก็ปรากฏตัวไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใครไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนแต่เขาถือพระโต้ศักดิ์สิทธิ์และกล้าก้าวเข้าไปขวางหน้าพญายักษ์โดยไม่ลังเลการต่อสู้นั้นหนักหน่วงท้าวพาลราชใช้ฤทธิเดชและความโกรธเข้าโจมตีไม่หยุดส่วนมานพน้อยใช้ทั้งความว่องไวสติและของวิเศษจากพระฤาษีรับมือเขาไม่ได้สู้เพื่อชื่อเสียงไม่ได้สู้เพื่อให้พระปิ่นทองรู้ว่าตนเป็นใครเขาสู้เพราะถ้าพระปิ่นทองตายความจริงทั้งหมดจะไม่มีวันถูกพูดออกมาและพระปิ่นแก้วจะไม่มีวันได้ยืนต่อหน้าพ่อของตนเองในที่สุดพระโต้ศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้ฤทธิ์ของท้าวพาลราชสิ้นลงเมืองยักษ์พ่ายแพ้พระปิ่นทองรอดชีวิตแต่เขายังไม่รู้ว่าผู้ที่ช่วยชีวิตเขาไว้คือแก้วหน้าม้าหลังศึกจบพระปิ่นทองต้องการตอบแทนบุญคุณมานพน้อยมานพน้อยจึงขอเพียงธิดายักษ์สองนางคือสร้อยสุวรรณและจันทาให้ติดตามตนไปพระปิ่นทองยอมตามคำขอมานพน้อยพาธิดายักษ์ทั้งสองไปพบพระฤาษีและที่นั่นเองแก้วได้เปิดเผยความลับให้ทั้งสองรู้ว่าตนไม่ใช่ชายหนุ่มอย่างที่เห็นแต่คือหญิงที่ถอดรูปและแปลงกายได้นางกำชับให้ทั้งสองเก็บความลับไว้จากนั้นจึงส่งสร้อยสุวรรณและจันทากลับไปอยู่กับพระปิ่นทองส่วนตัวนางเตรียมพาพระปิ่นแก้วกลับมิถิลาครั้งนี้นางไม่ได้กลับไปด้วยมือเปล่านางกลับไปพร้อมลูกพร้อมแหวนพร้อมสบายและพร้อมความจริงที่ถึงเวลาต้องเปิดเผยเมื่อพระปิ่นทองกลับถึงมิถิลาได้ไม่นานแก้วหน้าม้าก็อุ้มพระปิ่นแก้วเข้าวังการปรากฏตัวของนางทำให้ท้องพระโรงกลับมาเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบอีกครั้งในสายตาของหลายคนแก้วยังเป็นหญิงหน้าม้าคนเดิมคนที่ถูกมองว่าน่าอับอายคนที่พระปิ่นทองไม่ควรเกี่ยวข้องแต่ครั้งนี้แก้วไม่ได้มาทวงสัญญาเพื่อตัวเองเท่านั้นนางมาทวงสิทธิ์ให้ลูกนางกราบทูลว่าพระปิ่นแก้วคือโอรสของพระปิ่นทองคำกล่าวนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึงพระปิ่นทองไม่เชื่อท้าวภูวดลก็ไม่เชื่อไม่มีใครอยากเชื่อว่าเด็กงดงามผู้นี้จะเป็นลูกของพระปิ่นทองกับหญิงหน้าม้าแก้วจึงนำแหวนออกมาแหวนวงนั้นคือพระธรรมรงค์ที่พระปิ่นทองเคยมอบให้มณีที่เมืองโรมวิถีจากนั้นนางนำสบายออกมาสบายผืนนั้นคือของแทนใจที่เคยอยู่ระหว่างเขากับหญิงงามผู้หนึ่งพระปิ่นทองจำได้เขาจำแหวนได้จำสบายได้และจำความรักที่เกิดขึ้นในเมืองโรมวิถีได้แต่สิ่งที่เขายังไม่เข้าใจคือสิ่งเหล่านั้นมาอยู่กับแก้วหน้าม้าได้อย่างไรความสงสัยเริ่มกัดกินเขายิ่งเมื่อเห็นสร้อยสุวรรณและจันทาธิดายักษ์ทั้งสองที่เคยติดตามมานพน้อย
กลับแสดงท่าทีเกรงใจแก้วอย่างผิดปกติพระปิ่นทองก็ยิ่งแน่ใจว่ามีความลับบางอย่างซ่อนอยู่เขาจึงคาดขันสองธิดายักษ์ในที่สุดทั้งสองก็ยอมบอกความจริงว่ามานพน้อยผู้ช่วยชีวิตพระปิ่นทองไว้ไม่ใช่ชายหนุ่มธรรมดาและหญิงหน้าม้าที่ทุกคนดูถูกก็ไม่ใช่หญิงธรรมดาเช่นกันนางถอดรูปได้แปลงกายได้และเป็นคนเดียวกับมณีหญิงงามแห่งเมืองโรมวิถีความจริงนั้นทำให้พระปิ่นทองนิ่งไปนานเพราะทุกชิ้นส่วนที่เคยกระจัดกระจายเริ่มประกอบเข้าด้วยกันแก้วหน้าม้ามณีมานพน้อยพระปิ่นแก้วทั้งหมดคือเรื่องเดียวกันและคนที่เขาดูถูกมาตลอดคือคนเดียวกับคนที่เขารักคนที่ให้กำเนิดลูกและคนที่ช่วยชีวิตเขาจากเมืองยักษ์เมื่อพระปิ่นทองรู้ความจริงเขาไม่ได้รีบประกาศต่อหน้าทุกคนในทันทีเพราะยังมีสิ่งหนึ่งที่เขาต้องเห็นด้วยตาตนเองเขาจึงออกอุบายให้สร้อยสุวรรณและจันทาช่วยพูดกับแก้วให้ถอดรูปหน้าม้าออกอีกครั้งแก้วไม่รู้ว่าพระปิ่นทองแอบอยู่ใกล้ๆนางจึงถอดรูปตามคำขอของสองธิดายักษ์ทันทีที่รูปหน้าม้าหลุดออกหญิงงามนามมณีก็ปรากฏตรงหน้าพระปิ่นทองเห็นแล้วก็หมดข้อสงสัยหญิงที่เขาเคยรักที่โรมวิถีคือหญิงคนเดียวกับแก้วหน้าม้าหญิงที่เขาเคยรังเกียจคือคนเดียวกับผู้ที่อุ้มลูกของเขากลับมาทวงสิทธิ์หญิงที่เขาเคยหนีคือคนเดียวกับผู้ที่แปลงเป็นมานพน้อยและช่วยชีวิตเขาจากเท้าพาลราชความละอายใจถาโถมเข้ามาไม่ใช่เพราะเขาเพิ่งรู้ว่านางงามแต่เพราะเขาเพิ่งเห็นว่าตนเองตาบอดต่อคุณค่าของนางมานานเพียงใดพระปิ่นทองจึงหยิบรูปหน้าม้านั้นไปเผาไฟค่อยๆกลืนรูปที่เคยเป็นเครื่องหมายของคำดูถูกแก้วตกใจเมื่อรู้ว่าเขาเผามันทิ้งเพราะรูปหน้าม้าไม่ใช่เพียงสิ่งที่ปิดบังความงามแต่มันคือสิ่งที่นางอยู่กับมันมาตลอดชีวิตมันคือความเจ็บปวดคือคำล้อเลียนคือกำแพงที่ทำให้คนไม่เคยมองเห็นหัวใจของนางเมื่อไฟเผารูปนั้นจนมอดลงพระปิ่นทองจึงขอขมาแก้วเขายอมรับพระปิ่นแก้วเป็นโอรสยอมรับว่าแหวนและสบายคือหลักฐานที่ตนไม่อาจปฏิเสธและยอมรับว่าคนที่มีค่าที่สุดในชีวิตเขาคือคนที่เขาเคยดูถูกที่สุดท้าวภูบดลและพระมเหสีเมื่อทราบความจริงทั้งหมดก็ไม่อาจมองแก้วเหมือนเดิมได้อีกนางไม่ใช่หญิงหน้าม้าที่น่าหัวเราะไม่ใช่ภาระของราชสำนักแต่นางคือผู้หญิงที่ทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้นางนำศิลาพระสุเมนกลับมานางให้กำเนิดสายเลือดของพระปิ่นทองนางช่วยเจ้าชายจากเมืองยักษ์และนางอดทนต่อคำดูถูกทั้งหมดโดยไม่เคยปล่อยให้ความเจ็บปวดทำให้นางกลายเป็นคนไร้ค่าในที่สุดแก้วจึงได้รับการยอมรับในฐานะชายาของพระปิ่นทองอย่างสมเกียรติแต่ชัยชนะที่แท้จริงของนางไม่ใช่การได้ตำแหน่งในวังไม่ใช่การกลายเป็นหญิงงามและไม่ใช่การทำให้ผู้คนเลิกหัวเราะเยาะชัยชนะที่แท้จริงคือการทำให้ทั้งมิถิลาต้องยอมรับว่าคุณค่าของคนไม่ได้เริ่มต้นจากใบหน้าแต่มันเริ่มจากหัวใจการกระทำและความกล้าที่จะยืนหยัดแม้ทั้งโลกจะไม่เห็นค่าเลยก็ตามเรื่องราวของแก้วหน้าม้าในตอนนี้ไม่ใช่เพียงตอนที่หญิงอัปปลักษณ์กลายเป็นหญิงงามแล้วได้รับความรักกลับคืนมาแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความงามภายนอกอาจทำให้คนหลงรักได้ง่ายแต่ความดีความกล้าและความเสียสละต่างหากที่ทำให้คนต้องยอมรับด้วยใจจริงพระปิ่นทองเคยรักมณีเพราะรูปโฉมแต่เขาต้องยอมรับแก้วเพราะนางคือแม่ของลูกคือผู้ช่วยชีวิตและคือคนที่อดทนต่อความอายุติธรรมโดยไม่ยอมสูญเสียศักดิ์ศรีของตนเองแหวนและสบายจึงไม่ใช่แค่ของแทนใจแต่มันคือหลักฐานว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้ย่อมมีวันที่จะกลับมาทวงคำตอบจากคนที่เคยหนีมันแก้วหน้าม้าเดินทางมาถึงจุดที่ความจริงถูกเปิดเผยแล้วจากหญิงที่ถูกหัวเราะเยาะนางกลายเป็นคนที่ทั้งราชสำนักต้องยอมรับเพราะสิ่งที่นางทำพิสูจน์ชัดกว่าคำพูดใดๆหากเรื่องราวของแก้วหน้าม้าทำให้เห็นคุณค่าของความอดทน
ศักดิ์ศรีและการไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้เพื่อพบกับการเล่าเรื่องวรรณคดีไทยและนิทานพื้นบ้านในมุมที่เข้มข้นและมีชีวิตมากขึ้นในเรื่องต่อไปนะครับ